Bliss ดิยาค่ะลิซ่าค่ะแคนดี้ค่ะ รู้สึกว่าพวกเราเติบโตกันเยอะมากๆเลยค่ะแล้วก็ปีที่แล้วเราก็ได้เดบิวต์แล้วซิงเกิลแรกแต่ว่าปีนี้มีอะไรใหม่ๆขึ้นมาก็คือเดบิวต์ซิงเกิลที่2แล้วค่ะเรียกว่าก็ตื่นเต้นเหมือนเดิมค่ะแต่ว่าก็ได้แบบเก็บเกี่ยวประสบการณ์แบบในแต่ละที่ที่เราไปในอีเวนต์แล้วก็เอนจอยกับทุกอย่างค่ะใช่ก็ถือว่าเป็นปีแรกค่ะที่ปีที่ผ่านมาก็ถือว่าเป็นปีแรกที่ได้ทำงานด้วยกันแล้วก็ได้ออกงานอีเวนต์แล้วก็ได้เจอกับแฟนๆทุกคนก็ถือว่าเป็นปีที่รู้สึกใจฟูมากค่ะที่ได้ทำความรู้จักกับแฟนคลับทุกคนนะคะบลูมทุกคนของพวกเราที่น่ารักแล้วก็สปอร์ตพวกเราตลอดเลยค่ะก็ถือว่าเป็นปีที่ complete ค่ะแล้วก็ปีนี้มีซิงเกิล2ก็พร้อมลุยต่อค่ะปีที่ผ่านมากระแสตอบรับก็ค่อนข้างดีเลยก็อยากขอบคุณทุกๆคนแล้วก็ทุกกระแสตอบรับแล้วก็ทุกคนที่ช่วยกันทำชาเลนจ์แล้วก็สนใจพวกเราวง Bliss ขนาดนี้นะคะก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับเวลาที่ผ่านมาก็เปิดปีมาด้วยอะไรใหม่ๆ Bliss ก็มีอะไรใหม่ๆก็คือมีเพลง perform การแสดงค่ะก็เป็นซิงเกิลที่พวกเรารอมานานมากๆเลยค่ะแล้วก็ถึงเวลาออกแล้วก็รู้สึกดีใจตื่นเต้นมากๆเลยค่ะก่อนพฤศจิกอะค่ะจนถึงตอนเนี้ยช่วงเวลากลมๆเนี่ยรู้สึกว่าดีมากๆเลยค่ะรู้สึกว่าตัวเองมีความสุขกับการใช้ชีวิตมากๆเลยรู้สึกว่าโตขึ้นตั้งแต่อายุ18ครบบริบูรณ์ก็ได้ทำอะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่ๆได้ทำอะไรใหม่มากๆรู้สึกว่าตัวเองโตขึ้นจริงๆต้องรับผิดชอบอะไรมากขึ้นทำอะไรในสิ่งที่ไม่เคยทำคือมันอาจจะเป็นความรู้สึกตื่นเต้นในช่วงปีแรกค่ะแล้วก็ไปเรียนขับรถค่ะสอบใบขับขี่เลยก็คือวันเกิดปุ๊บไปเรียนเลยเพราะว่าเขาไม่ให้เรียนก่อนที่จะอายุ18ค่ะก็คือ18ปุ๊บนะตื่นเช้าไปเรียนเลยฉลองด้วยการขับรถรู้สึกว่าโตขึ้นแล้วก็เหมือนเปิดปีใหม่มาก็ตัดผมเขาบอกว่าให้ตัดปลายปีใช่ไหมคะนี่ตัดต้นปีเลยเขาบอกแก้เคล็ดไม่เป็นไรหรอกค่ะตัดสิ่งไม่ดีทิ้งเราจะได้เริ่มใหม่สิ่งดีๆไงคะทุกคนใช่ค่ะก็รู้สึกว่าเฮ้ยแบบปีนี้แล้วก็เหมือนญาติที่เวียดนามมาหาทั้งที่แบบไม่ได้เจอกันมา10 ปีอะค่ะชีวิตที่ผ่านมาหลังเรียนจบรู้สึกแบบโตขึ้นอีกแล้วค่ะด้วยความที่เราเรียนจบแล้วเราก็จะมีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบเพิ่มขึ้นมีความเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นแล้วก็มีเวลาว่างที่จะมาโฟกัสเรื่องด้านงานมากขึ้นเลยค่ะก็รู้สึกว่าเป็นปีที่เริ่มสงสัยว่าจริงๆแล้วเราชอบอะไรใช่แล้วก็เรียนรู้เกี่ยวกับทั้งเรื่องด้านการงานทั้งเรื่องงานอดิเรกอะไรเงี้ยด้วยค่ะว่าแบบเฮ้ยจริงๆเราเป็นคนแบบไหนเราชอบแบบไหนอยู่ยังไงถึงเราสบายใจอะไรเงี้ยค่ะก็ตอนนี้ก็ยังค้นหาอยู่ไปเรื่อยๆค่ะคือตั้งแต่เด็กแล้วค่ะจะชอบแบบทำพวกงานศิลปะอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบวิชาศิลปะจะได้เกรดดีเสมอมาโตขึ้นมาก็ห่างหายไปเพราะมหาลัยก็ไม่ได้เรียนด้านนั้นก็เลยแบบไม่ได้ทำเลยแล้วพอปีที่ผ่านมาค่ะอยู่ดีๆก็อยากเก็บความทรงจำอยู่ข้างนอกโทรศัพท์อะค่ะเพราะรู้สึกเหมือนแบบพอโทรศัพท์ถ่ายรูปหรือว่าถ่ายวิดีโอเก็บไว้ในโทรศัพท์ไม่เคยย้อนกลับไปดูเลยแล้วมันก็จมอยู่ในนั้นนะคะปีที่ผ่านมาหนูก็เลยทำสมุด journal ค่ะซึ่งหนูก็แบบพวกเหตุการณ์สำคัญหรือว่าอะไรที่อยากจำอะค่ะหนูก็ปริ้นออกมาแล้วก็แปะแล้วก็เขียนไว้แล้วก็ใส่วันอะไรอย่างเงี้ยค่ะเคยเรียนประมาณ90% 10% งานแล้วอยู่ดีๆ 90% หายไปแล้วเราก็งานมันก็กลายเป็น 100% ของชีวิตเราอะค่ะก็เลยแบบรู้สึกว่าการงานเราต้องทำแล้วเราจะทำอะไรเพื่อพัฒนาตัวเองได้อีกส่งเสริมตัวเองได้เพิ่มเติมเราควรเรียนอะไรเพื่อที่จะพัฒนาตัวเองได้มากขึ้นนะคะรู้สึกเหมือนแบบมันมีช่องว่างที่เราสามารถเติบโตอีกเยอะแล้วก็มีหลายอย่างที่เราสามารถทำได้ที่เราไม่เคยคิดว่าเราอยากจะทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยแบบแบบเหมือน mindsetโตขึ้นหน่อยนึงตอนนี้ก็คือเงินทำงานก็จะเก็บเข้าบัญชีที่ไม่สามารถถอนออกมาได้เลยค่ะเพื่อที่จะแบบในอนาคตเอาไปซื้อบ้านซื้ออะไรแบบตอนนั้นจริงๆซึ่งตอนนี้หนูก็ยังอยู่บ้านนะคะหนูก็เลยแบบไม่ได้ต้องมีค่าใช้จ่ายเรื่องซื้อบ้านอะไรอย่างเงี้ยค่ะแต่ว่าเริ่มมีการช่วยจ่ายเพิ่มเติมก็แบบเริ่มจ่ายประกันรถประกันชีวิตตัวเองเริ่มแบบว่าใช่แบบจ่ายนู่นจ่ายนี่เกี่ยวกับตัวเองมากขึ้นค่ะแบบขอตังค์แม่แบบนิดหน่อยรู้สึกว่าปีนี้แล้วก็เริ่มตั้งแต่ปลายปีที่แล้วนิย่าเริ่มแบบวางแผนเยอะขึ้นมากๆปีที่แล้วนิย่าก็สอบเทียบเสร็จหมดแล้วก็สอบ SAT IELTS เพื่อที่จะเข้ามหาลัยอะค่ะแล้วก็
ก็ได้แบบยื่นเรียบร้อยกับมหาลัยที่เราแบบอยากเข้าก็รอผลสอบในปีนี้ค่ะ ทุกคนทักนิย่าเยอะจริงๆว่านิย่าโตขึ้น อย่างคุณแม่ก็จะบอกนิย่าว่านี้แบบอายุช่วงนี้เราต้องเริ่มวางแผนแล้วนะแบบว่าเรื่องชีวิตเรื่องการเรียนอย่างเรื่องการเรียนหรือว่าเรื่องงานนิย่าก็จะเริ่มดูคิวเองแล้วจะแบบว่าใช่ค่ะเริ่มดูคิวเองแล้วแล้วก็แบบวันนี้นิย่ามีอะไรนิย่าต้องรับผิดชอบอะไรยังไงบ้าง แล้วก็รู้สึกว่านิย่าแบบเรียนรู้อะไรเยอะมากเลยค่ะแบบว่าอันไหนที่เราแบบทำผิดพลาดไปหรือว่าอันไหนที่เราแบบว่าอาจจะทำยังไม่ค่อยดีก็รู้สึกว่าพยายามแบบพัฒนาตัวเองอยู่เรื่อยๆค่ะ grown up มากเลย ใช่รู้สึกพวกเราเติบโตมากันเยอะอยู่ใน1 ปีที่ผ่านมาค่ะแต่ว่าก็รู้สึกว่าก็สนิทกันมากขึ้นทุกๆวันนะ รู้สึกเหมือนแรกๆพวกเราก็เป็นพี่น้องกัน แต่รู้สึกว่าเหมือนช่วงนี้เหมือนพวกเราไม่ใช่แค่พี่น้องแต่เหมือนเป็นครอบครัวเดียวกันอะไรแบบเนี้ยค่ะรู้สึกว่าพวกเราคุยกันเยอะมากๆทุกวันเลยค่ะ แล้วก็เรียนรู้กันในทุกด้านเลยไม่ว่าจะพาร์ทชีวิตพาร์ทการทำงานพาร์ทความรู้สึกเหมือนพวกเรามีอัปเดตกันตลอดเวลาเลยค่ะมันทำให้พวกเราแบบว่าใจแบบว่าค่อนข้างที่จะเคลียร์กันแล้วก็แบบว่าคุยกันและสนิทกันมากขึ้นในทุกๆวันเลยค่ะรู้สึกว่าแบบเราเป็นแบบครอบครัวบิสกันจริงๆอะไรแบบนี้ ตอนแรกว่าสนิทแล้วตอนนี้ก็คือเพิ่มความสนิทขึ้นไปแบบ ใช่อะ ทุกๆวันเลยค่ะแต่ว่าแม้ว่าเราไม่ได้คุยกันในวันไหนเราก็ไม่ได้รู้สึกว่ามันแปลกอะไรเลย ใช่ไม่ได้รู้สึกห่างหาย ไม่ได้รู้สึกห่างเลยค่ะแม้ว่าจะเป็นแบบเดือนก็ได้ ก็ยังรู้สึก ก็ ว่า มาเจอกันปุ๊บเนี่ย ทุกอย่าง connect เหมือนเดิมแบบว่าทุกอย่างเหมือนเดิมเลย แล้วก็รู้สึกว่าพวกเราสปอร์ตกันแบบในทุกๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นแบบผลงานของแต่ละคนหรือว่าในสิ่งที่แบบว่าแต่ละคนต้องเจอในชีวิตก็รู้สึกว่า I love you หนูรู้จักแคนดี้ก่อนนิย่า แคนดี้คือแบบว่า3 ปีกว่าเอ้ยนานกว่านั้น4 4 ปีกว่า ใช่4 ปีกว่า ใช่เกือบ5 ปีแล้ว ตอนนั้นคือแบบแคนดี้คือจริงๆอ่ะเป็นเด็กที่น่ารักสดใสมาตลอด แต่ตอนเด็กๆด้วยความที่ยังแบบเฮ้ย ด้วยความที่ยังเป็นเด็กอยู่อะก็แบบว่าจะมีความแบบล้าลามากกว่านี้ พอโตขึ้นแล้วจะมีความเป็นสาวมากขึ้นจะนิ่งมากขึ้น แต่แบบอย่าง แต่ยังคงความสดใสอยู่ พัฒนาตัวเองเรื่อยๆเลยสวยเหมือนเดิม สวยขึ้นด้วยตอนเด็กๆรู้สึกแบบอีตาจำปังนี่ป่ะน่ารักก็แบบแก้ม แก้มมันเยอะ ใช่แบบเป็นเด็กที่แบบแก้มแบบอย่างเงี้ยแล้วตอนนี้คือแบบโอ้โหเป็นสาวสวยแล้วแต่จังหวะแรกที่นิย่าเรียกแคนดี้ว่าพี่นะน้ำตาเกือบไหล แบบหนูแบบ เรื่องนี้ จำไม่ได้ ฝั เก็ ง บ ใจพี่ลีเขานะคะ ฝังใจมากแบบ traumatic มาก ก็แบบกำลังเก็บกระเป๋าอยู่อีกมุมหนึ่งโต๊ะแล้วแคนดี้ก็ยืนอยู่ตรงนี้นิย่ายืนอยู่ตรงนู้นแคนดี้ฮะเมื่อกี้เรียกแคนดี้ว่าอะไรนะ พี่แคนดี้เป็นพี่นะหนูอย่างนี้เลยแบบว่าแบบจะ break down แบบปรับตัวไม่ทันอ่ะ คนเนี้ยเติบโตด้าน appearance มากๆ เพราะว่าแบบตอนแรกที่เจอกันนะคือสูงพอๆกันเลย แล้วตอนนี้คือ171-172ได้แล้วอะค่ะ แล้วแบบคือน้องตอนนั้นคือแบบเด็กน้อยมากจริงๆอะเราเจอกันคือหนูอยู่เท่าไหร่เนี่ย นิย่าน่าจะ14 ตอนนั้นน้องแบบดูเด็กมากมีความเป็นเด็กน้อยแบบหน้าเรียวๆตัวแบบเล็กๆอะไรเงี้ยค่ะน่ารักน่าเอ็นดูมาก ห เหมือน อมมันตะเกียบ ใช่แบบหุ่นเด็กอะแบบเด็กน้อยน่ารักเลยอะแล้วตอนนี้คือแบบนี่โตขึ้นแล้วดูเป็นสาวมากขึ้นมาก ตอนนั้นน้องก็ขี้อายก็จะมีความแบบไม่ค่อยกล้าพูดไม่ค่อยกล้าแสดงความคิดเห็นอะไรเงี้ยค่ะตอนนี้คือน้องแบบมีความมั่นใจในตัวเองมากขึ้นจากที่คนได้เห็นนะคะตอนนี้เลย มีความแบบว่ามีจริตมีความเป็นตัวเองมากขึ้นนะคะเพราะน้องก็ เพราะที่ผ่านมา เก็บมาตลอด อาจจะใช่หรือว่าอาจจะแบบกำลังศึกษาอยู่ว่าตัวเองเป็นยังไงกันแน่อะไรอย่างเงี้ยซึ่งหนูว่าน้องโตขึ้นมาก็คือแบบโตมาเป็นสาวส เรื่อง วย เปิด สวย เผ งาม ยคือดีอะเข้ามาใช่ไหมคะดีก็เจอพี่ลิเลย ใช่เข้ามาพร้อมๆ เข้ามาพร้อมเข้ามาหลังพี่ลิไม่กี่เดือน แล้วก็เรียน acting ด้วยกันอยู่กลุ่มเดียวกันตั้งแต่แรกเลยค่ะ ก็โอ้โหทำงานด้วยกันพี่ลิโตค่ะ โตมากตั้งแต่ครั้งแรกที่เห็นก็รู้สึกว่าพี่คนนี้แบบดูแบบดูโตนะอะไรแบบเนี้ยแต่ตอนนี้โตกว่าตอนนั้นอีกอะ
ดูโตแต่ตอนนั้นโตแบบห้าวๆตอนนี้โตแบบผู้ใหญ่อะค่ะทุกคนตอนนั้นโตแบบว่าห้าวกับผมโตแล้วค่ะแต่ตอนนี้ฉันโตแล้วค่ะแบบเนี้ยค่ะมันแบบคนละมูดอะค่ะซึ่งแบบพี่ลีก็น่ารักเหมือนเดิม แล้วก็รู้สึกว่า โอ้อธิบายไม่ค่อยถูกเพราะว่าอยู่ด้วยกันมานาน ใช่แล้วก็เหมือนมันเห็นการเติบโตด้วยกันมาตลอดอะไรแบบเนี้ยค่ะ ก็รู้สึกว่าเป็นคนที่น่ารักเหมือนเดิมให้คำปรึกษาเหมือนเดิมคอยชี้นำทางอะไรแบบเนี้ยค่ะมีเรื่องอะไรก็สามารถปรึกษาด้วยความที่พี่ลีเขาเรียนเกี่ยวกับจิตวิทยามาด้วย ก็รู้สึกว่าพี่ๆน่ารักเหมือนเดิมแล้วก็สปอร์ตนิย่าเหมือนเดิมตั้งแต่แรกจนถึงวันนี้แล้วก็ boost confidence ของนิย่าได้ boost confidence ของนิย่าได้เยอะมากๆคือรู้สึกว่านิย่าเป็นคนที่แบบว่าถ้าอยู่กับใครก็จะเป็นคล้ายๆแบบนั้น แล้วนิย่ารู้สึกว่าสังคมนี้ กลุ่มนี้ หล่อ เป็น ๆเข้าร่วมกัน เป็นกลุ่มที่ดีมาก เป็นตัวอย่างที่ดีให้กับนิย่ามาก และนิย่าก็โตมาถือว่าเป็นคนที่โอเค หนูคิดว่าคุ้มสำหรับหนูนะ เพราะว่าหนูอะเหมือนปูทางมาด้วยสายวงการบันเทิงตั้งแต่เด็กค่ะ ไม่ว่าจะคือหนูอะอย่างแรกเลยก็คือเป็นนักแสดงก่อน แล้วก็มีโอกาสได้ทำหน้าที่เป็นเทรนนีฝึกฝนเต้นฝึกฝนร้องบ้าง แล้วก็เคยลองไปออดิชั่นค่ายต่างๆ อะไรแบบนี้ทั่วไปเหมือนแบบเด็กสมัยนั้นที่ฮิตๆไปออดิชั่นกันนะคะก็รู้สึกว่ามันยังไม่ใช่ที่ใช่สำหรับเรา หนูก็คุกคานอยู่ตรงนั้นมาสักพักใหญ่แต่ว่าแบบพอตอนนี้ทำได้แล้วก็รู้สึกว่ามันไม่ใช่แค่คุ้มแต่มันคุ้มมากๆเลยค่ะเพราะว่ามันเหมือนทุกอย่างที่ทำมาตั้งแต่เด็กมันเหมือนปูมาให้เราแล้วอะไรแบบนี้ค่ะมันเลยรู้สึกว่ามันแบบมันฟูลฟิลมากๆเลยอะไรแบบนี้ คล้ายๆกันเลยค่ะแต่ว่าก็รู้สึกคุ้มเหมือนกันค่ะเพราะว่าทุกอย่างที่เราตั้งใจทำเราก็ทุ่มเทในสิ่งนั้นมากๆเหมือนกันเราก็อยากพัฒนาตัวเองในด้านฝีมือต่างๆด้วยแล้วพอเรามาทำตรงนี้เราก็รู้สึกว่าก็คุ้มนะคะที่ตัวเองลงทุ่มลงไปอะค่ะเพราะว่าก็ตอนเด็กๆจริงๆก็มาด้านสายการร้องเพลงอยู่แล้วด้วยค่ะแล้วก็พอเข้าช่อง3ถึงได้โอกาสที่จะเรียนรู้ด้านการแสดง แล้วทำการแสดงแล้วเราก็ไม่ได้คิดแล้วว่าเราจะได้กลับมาเป็นศิลปินเลยค่ะเพราะแบบใช่คือแบบเอาจริงๆคือทิ้งความฝันนั้นไปแล้วด้วยซ้ำว่าแบบจะไม่ได้ทำแล้วแล้วเราก็มาเป็นนักแสดงแล้วตอนแรกๆคือแบบยากมากเพราะว่าเราเพิ่งเริ่มที่จะทำการแสดงตอนแบบ18-19เลยครั้งแรกในชีวิตเลยเราก็ไม่คิดที่จะต้องมา express ตัวเองมากขนาดนี้ให้ทุกคนได้เห็นนะคะก็สนุกมากๆค่ะแล้วเราก็แบบแล้วก็ทุ่มเทในทุกอย่างที่เราทำอยู่แล้วก็คือคุ้มมากจริง รู้สึกว่าพวกเราทุกคนแล้วก็รวมถึงนิย่าทุ่มเทไปเยอะมากๆสำหรับแพชชั่นหรือความฝันที่เราแบบพยายามตามกันอยู่และรู้สึกว่าแบบช่วงนั้นที่เรากำลังแบบเทรนอยู่อะค่ะเราไม่รู้ว่าเราแบบทุ่มเทเยอะแค่ไหนจนกว่าเราแบบกลับไปดูค่ะหนูมีคลิปตัวเองแบบว่าร้องเพลงแล้วก็เต้นช่วงการแบบว่าเป็นเทรนนีอะค่ะแล้วรู้สึกว่าโอ้ ตอนนั้นเราก็อาจจะยังแค่นี้อาจจะยังไม่ได้รู้อะไรมาก แต่ว่าเราได้เพิ่มแล้วก็ได้เรียนแบบทักษะอะไรใหม่เยอะมากๆทั้งในด้านแบบการแสดงทั้งในด้านร้องเพลงเต้นหรือแบบชีวิตนะคะรู้สึกว่าทุ่มเทไปเยอะมากจริงๆแล้วก็อยากจะบอกว่าภูมิใจในตัวเองแล้วก็ในตัวทุกคนด้วยที่แบบว่าไม่ได้ทิ้งแพชชั่นนั้นไปอะค่ะเพราะว่าก็รู้สึกว่าก็เราก็ถือว่าผ่านโกหนึ่งของเรามาแล้วทีนี้รู้สึกว่าเราน่าจะมีอีกหลายๆโกและเชื่อว่าจะต้องทำได้ก็จะทุ่มเทเพิ่มขึ้นไปอีกหลายๆขั้นเลยค่ะมีค่ะแต่ว่าเราไม่ได้เป็นสายแบบหัวแข็งไม่รับฟังนะคะเราคือแบบก็อาจจะมีการแบบนิดๆหน่อยๆเอาหัวมาโขกกันนิดๆหน่อยๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะแล้วค่อยมาคุยปรึกษากันว่าแบบสรุปคือแบบอะไรคือต้นเหตุที่ทำให้เราทะเลาะกันแล้วเราสามารถแก้ไขยังไงให้ได้บ้าง แล้วก็การแก้ไขนี้มันจะทำให้แบบเราทุกคนสบายใจที่จะแบบสบายใจที่จะทำงานด้วยกันต่อเนื่องไหมอะไรเงี้ยค่ะก็คือแบบพวกเราก็คุยปรึกษากันค่ะว่าก็คือช่วงแรกๆที่เรารวมวงก็คือคุยกันเลยก็เหมือนเราผ่านช่วงเทรนนิ่งมาแล้วก็ได้เห็นว่าแบบมันจะมีการแบบทะเลาะกันอันเนี้ยมันมีอยู่แล้วค่ะซึ่งหนูก็ไม่ได้เห็นว่าการทะเลาะกันมันเป็นสิ่งที่ไม่ดีเพราะว่าจริงๆคือการทะเลาะกันคือการปรับ
mindset mindset ความเข้าใจให้เข้ากันมากขึ้น ถ้าทุกคนเต็มใจที่จะแบบเป็นหนึ่งเดียวกันจริงๆนะคะแล้วก็เลยรู้สึกว่าถ้างั้นถ้าเราเดบิวต์มางั้นเราก็ควรที่จะแบบอย่างน้อยก็สัก1 ครั้งต่อเดือน ที่เราจะมานั่งคุยกัน หนูก็เชื่อว่ามันไม่มีความสัมพันธ์ไหน ที่ไม่ relationship ไหน ทะเลาะกันเลยอะ ที่ไม่ทะเลาะกันหรอก เออ ก็ต้องมีสัก1 ครั้งแหละมันจะได้แบบเฮ้ยต้องปรับความเข้าใจกันไม่งั้นเราก็ต้องมาแบบนั่งเกรงใจกันอันนั้นก็มีการพูดอันนี้ก็มีการบอกอุ้ยเขินจังเลยทำไงดีพูดไปเลยค่ะทุกคนความสัมพันธ์มันจะได้แบบยั่งยืนยาวนานเจริญรุ่งเรือง20 ปีอะไรแบบเนี้ย ซึ่งมิยาก็เคยผ่านจุดนั้นมาแล้ว เพราะว่ามิยาเคยแบบเกรงใจมากๆแบบไม่กล้าพูดคือบางครั้งมันแบบถ้ามันไม่พูดหรอกคือเราเต็มใจอยากจะแบบทำให้มัน ไม่กล้าพูดอะแต่มันไม่กล้าพูด ใช่แต่มันไม่กล้าพูดแต่ว่าพอเราแบบเป็นวงด้วยกันอ่ะมันเหมือนแบบเฮ้ยเราต้องทำด้วยกันเรา คือมันไม่ได้ไง ใช่ เพราะถ้าเราไม่สบายใจมันจะออกมาทุกคนเห็นอยู่ แล้ แล้ว วด้วยค่ะ ตั้งแต่มิยาเริ่มแบบว่าเปิดใจแล้วก็อย่างช่วงที่เราเดบิวต์แรกๆก็จะมี Deep Talk อะค่ะพูดเลยว่าอันนี้เราอาจจะไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่าอันนี้เราอาจจะยังใจไม่ตรงกันหรือว่ามีใครคนไหนที่ต้องปรับแก้อะไรไหมในมุมมองของแต่ละคนก็รู้สึกว่าพอเราได้ทำอะไรเล็กๆแบบนี้มันแบบสบายใจขึ้นเยอะมากเลยค่ะ แล้วเหมือนแบบทุกวันนี้คือถ้าเกิดอะไรขึ้นเหมือนสบายใจที่จะพูดตอนนั้นแล้วอะก็เลยแบบไม่ได้ต้องมานัดคุยกันนะคะ แต่ว่าถ้าจะพูดมันเป็นเรื่องดีไหมที่เราจะมานัดคุยกันก็ดีเหมือนกันค่ะ ความสัมพันธ์เราต้องยืนยาวพวกเรามีโกหลายอย่างที่ตั้งเป้าไว้ด้วยกันที่จะไปทีละขั้นค่ะ แต่โกที่แบบว่ามันเป็นโกใหญ่มากๆคืออะไรคะ โอเคนิยาคอนเสิร์ตค่ะ คือเราได้ร่วมงานหลายคอนเสิร์ตในฐานะ guest แต่ว่ามันก็จะเป็นอีกมิชชั่นหนึ่งที่เราอยากมีคอนเสิร์ตเป็นของตัวเองเลยแบบว่าจัดโชว์ของตัวเองแบบว่าได้โชว์แบบอาจจะเป็นความสามารถที่หลายคนอาจจะยังไม่ได้เห็นสมม มา ติ ยากล โอ้โหหมายถึง อันนี้อาจจะพีคเกินไปหน่อย แบบว่าสมมติหลายคนอาจจะยังไม่ได้เห็นมุมนิยาร้องเพลงอีสานอะไรแบบเนี้ยก็อยากร้องแบบ อยากเห็น อะไร นิยาแรป ใหม่ๆอะอุ้ยอยากเห็นใช่ไหม โย่ แบบ มีคอนเสิร์ต จริงๆเป็นคอนเสิร์ตฟิลแบบแฟนมีตหน่อยๆเนาะแสดงเพลงทำกิจกรรมนู่นนี่ cover อะไรเงี้ยสนุกจอยๆไปกับแฟนคลับอะค่ะอยากทำอย่างนั้นก็สักครั้งหนึงเลยค่ะ ซิงเกิล2ของเรานะคะชื่อเพลง perform หรือว่าการแสดงค่ะ เพลงก็เป็นลุคที่พวกเราดูโตมากขึ้นแล้วก็เป็นแนว pop R&B นะคะซึ่งต่างจากติ๊กถูกมากๆอยู่เหมือนกัน เพลงนี้เป็นด้านโวคอลมากขึ้น พวกเรา3คนก็จะมีการเทรนเรื่องโวคอลมากกว่าเต้นค่ะรอบนี้ใช่ค่ะแต่ว่ามันก็จะมีความท้าทายคนละแบบคนละอย่างกัน รู้สึกว่ามันค่อนข้างท้าทายค่ะ แล้วก็เหมือนตอนที่ทำได้เลยค่ะแบบร้องไห้ออกมาเลยว่าแบบมันทำได้แล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะ ถึงแม้มันจะแบบว่าทำได้บ้างไม่ได้บ้างแต่ครั้งแรกที่ทำได้มันก็รู้สึกว่าอุ้ยเราก็ทำได้เหมือนกันนะอะไรแบบเนี้ยค่ะหลักๆเลยก็คือเรื่องความไม่มั่นใจด้วยนะคะพอมันเริ่มมั่นใจปุ๊บอะไรมันก็เริ่มตามมาค่ะ สำหรับหนูคือโทนเสียงเลยค่ะ เพราะว่าเพลงจะมีความละมุนมากขึ้นแล้วหนูเป็นคนเสียงใหญ่เสียงแบบทุ้มๆหนักๆค่ะแล้วก็ต้องหาแบบโทนเสียงที่ถูกต้องแล้วก็ให้มันลอยๆขึ้นมาหน่อยมีความแบบใสขึ้นมานิดนึงอะไรอย่างเงี้ยค่ะแบบพอร้องออกไปคนฟังก็จะได้แบบรู้สึกถึงความรู้สึกที่เราอยากส่งออกไปด้วยแล้วก็แบบได้เข้าถึงเนื้อเพลงง่ายขึ้นด้วยค่ะเพราะว่าโทนเสียงเราเป็นแบบตัวส่งความรู้สึกไปให้เขา สำหรับเพลงนี้อย่างแรกคือรู้สึกว่าการฝึกฝนนะคะมันพิสูจเยอะมากๆว่าฝึกฝนมันช่วยได้เยอะมากๆจริงๆนะคะ นิย่าก็แอบกลับไปดูคลิปมาเมื่อวานเลยค่ะล่าสุดตั้งแต่เริ่มซ้อมเพลงนี้ เสียงนิย่าเปลี่ยนไปมากเลยนิย่าแบบอันนี้ใช่คนเดียวกันเหรอแบบว่าอีกหูหนึ่งฟังที่เราเคยซ้อมมาก่อนอีกหูหนึ่งฟังแบบว่าแทร็กจริงๆค่ะอันนิย่าแบบเราก็เรียนรู้อะไรมาเยอะเหมือนกันนะ เหมือนเราได้ปรับทั้งเสียงแล้วก็ในเพลงนี้นิย่าเพิ่มad-libs Yeah ad-libs เองด้วยค่ะ แล้วก็ได้ปรึกษากับครูด้วย คือเนื้อเพลงอะค่ะมันคือแบบว่าการที่เราแอบรักใ
รคนหนึ่งแล้วเราไม่กล้าบอกแต่ว่าการที่เราร้องเพลงอันนี้ออกมาคือเราแบบว่าไม่อยากที่จะเก็บความรู้สึกไว้กับเราแล้วเราก็เลยร้องออกมาให้เขาได้รู้ในแต่ละเนื้อเพลงที่ค่อยๆร้องออกมาเลยค่ะว่าจริงๆแล้วเรารู้สึกยังไงและในที่สุดคือไม่อยากการแสดงแล้วอยากให้เธอรู้เสียทีว่าชอบนะคะพวกเรามีเสนอเรื่องด้านภาษามือค่ะเพราะว่าเราเป็นติ่ง BTS แล้วเขามีเพลง Permission to Dance ค่ะที่แบบว่ามีภาษามืออะไรอย่างนี้ด้วยแล้วหนูรู้สึกว่าด้วยความที่เพลงมันคือการแสดงแล้วเราไม่กล้าพูดออกไป ถ้าเราแบบภาษาแสดงภาษามือออกไป ให้เขาได้รู้ด้วยว่าเรารู้สึกยังไงอะไรอย่างเงี้ยค่ะหนูว่ามันเป็นกิมมิคที่ยูนิคแล้วก็รู้สึกว่ามันเป็นอีกด้านหนึ่งที่เราสามารถสื่อสารกับแฟนๆที่อาจจะแบบว่ามีความ disability นิดด้วยค่ะแบบอยากสื่อสารออกไปให้กว้างมากขึ้นค่ะเพราะว่าเป็นกิมมิคที่แบบเลิศอยู่เหมือนกัน เหมือนพี่ๆทีมครูเต้นนะคะเหมือนเขาก็ไปศึกษาเรื่องภาษามือมาว่าคำนี้แปลว่าอะไรคำนี้แปลว่าอะไร แล้วก็เอามาดีไซน์ให้เป็นท่าเต้นมากขึ้น ให้มีจริตให้มีสไตล์มากขึ้นค่ะใช่ให้มันมีไดนามิกไม่ใช่ว่าแบบว่าทำแค่มือแล้วจะเข้าใจอะไรแบบเนี้ยค่ะ รู้สึก เริ่มเป็น ว่า ท่าเต้น เราก็ใช้เวลากับการร้องไปเยอะมาก แต่กับการเต้นอาจจะน้อยกว่าการร้องมันนิดนึงช่วงแรกๆแบบว่าจำได้เลยค่ะมือแข็งมากแบบว่าเราเพลงมันต้องละมุน natural ใช่ไหมคะ บอกว่ามีย่ามือซอฟๆหน่อยนะลูกเก่งหรือเปล่าหนูเก่งค่ะครูคือเราก็อยากให้ท่าออกมาสวย แต่ก็อยากให้มันตรงตามความหมายของท่าภาษามือด้วย เพราะว่าแบบว่าองศาหนึ่งหรือว่าถ้าแบบสมมติผิดนิ้วผิดอะไรก็คือความหมายเปลี่ยนไปเลยค่ะก็เลยรู้สึกว่าอยากทำออกมาให้ดีที่สุดให้คนเข้าใจแล้วก็ให้ท่ามันออกมาดูแบบเก๋ด้วยค่ะยากมาก ละมุนดูเป็น fairy tale มากขึ้นเพราะว่าติ๊กถูกจะมีความแบบมี storyline มีความแบบฉุบฉับเนี่ยมีแบบความตื่นเต้น energetic มากกว่า อันนี้จะมีความแบบละมุนค่อยๆเหมือนค่อยๆเล่าเรื่องค่อยๆ fairy tale อะค่ะแล้วก็แบบภาพมีความแบบอยู่ในสวนอยู่ในอะไรอะ greenhouse สวยมากแบบว่าดอกไม้สวนธรรมชาติต้นไม้greenhouse คือรู้สึกว่ามันแมทช์กับบรรยากาศหรือว่ากับ feeling ของเพลงทั้งหมดเลยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าชอบเซตนี้มากๆคือเรียกว่าเพลงแรกกับเพลงที่2 contrast กันมากเลยค่ะเกิดหลากหลายเหตุการณ์มากค่ะใช่ แล้วเมื่อไหร่ เราเริ่มแบบ6 โมงนะ6 โมงเสร็จประมาณ4 ทุ่ม4-5 ทุ่มเลยมั้งคะใช่เป็นวันที่มันมีอุบัติเหตุหลากหลายเหตุการณ์จริงเล็กๆน้อยๆค่ะของพี่ดีคือมันเป็นช่วงซีนสุดท้ายแล้วค่ะแล้วก็เราก็กำลังเต้นมันมากเลยค่ะชุบเล็บหักค่ะเหมือนแบบ ไม่ใช่ เล็บ หัก เปิดใช่แล้วแบบ คือตอนนั้นมันเป็นเล็บที่แบบว่าขึ้นคนมาแล้วค่อนข้างเยอะรู้สึกว่าเฮ้ยไหนๆมันก็จะถ่าย MV แล้วก็เราเล็บมันสวยด้วยค่ะ ก็เลยรู้สึกว่าอยากเก็บไว้แล้วพอหลังจากถ่าย MV เสร็จก็จะไปเอาออกแล้วแต่ยังไม่ทันเอาออกเหมือนน้องอยากออกเองอะค่ะ ก็เลยแบบว่าท่าอะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะทำสักอย่างหนึ่งแล้วมันเปิดแต่ด้วยความที่แบบว่าเฮ้ยเหมือนทุกคนเหนื่อยไม่อยากให้แบบเต้นใหม่แล้วก็เลยแบบอดทนค่ะ แล้วหันมาดูอีกทีก็คือเลือดไหลหยด เลือดใจหยุดแล้วแค่นี้หันมาอย่างเลือดไหลค่ะอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือแบบตกใจมากแล้วมันคือแบบเทคท้ายๆแล้วจริงๆแล้วแบบว่าโอ้ยเห็นน้องเจ็บแล้วเจ็บตามอ่ะ แต่มันก็ใกล้จบแล้วค่ะ ก็เลยรู้สึกว่ามันทนได้มันไม่ได้เจ็บอะไรมากมายถึงกับขั้นนิ้วหักอะไรแบบนี้ค่ะ แค่เล็บเปิดก็ยังโอเคอยู่ก็อยากทำให้งานออกมาดีแล้วก็เสร็จค่ะ ฝากด้วยนะคะเพลง perform หรือการแสดงจากวง Bliss ค่ะเพลงนี้ก็เป็นลุคใหม่ๆแนวใหม่ๆนะคะจากพวกเราแล้วก็อยากให้ทุกคนติดตามค่ะ ก็สามารถรับชม MV นะคะได้ที่ CS3 Thailand Music แล้วก็สามารถชมได้ทุกแพลตฟอร์มเลยค่ะ